สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้เรามาติดตั้งเจ้าตัวท็อปนะครับท็อปโต๊ะตัวนี้เป็นแบบ PVC นะครับเวลาติดตั้งมันเนี่ยต้องใช้กาวนะครับตัวนี้เป็นของบอนนี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเนื้อสัมผัสจะเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ก็หนา 0.4 นะครับวิธีก็คือว่าหงายมันขึ้นแล้วลงกาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีลงกาวกันครับเราก็เปิดกาวมาเลยก็คือว่ามันจะต้องไม่มีเศษก้อนหินเศษทรายเลยนะครับเป็นเม็ดไม่งั้นเวลาติดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเม็ดปูดอยู่ในชิ้นงานแล้วแก้ไม่ได้เลยครับแก้ยากก็ลงให้ทั่วๆอย่างเงี้ยนะครับเลอะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไว้นั่นเอาได้เช็ดเอาได้ก็ปะอย่าให้มันเป็นสันหนาอย่างนี้นะครับพยายามปะให้มันเรียบๆจากนั้นเราก็มาทาบนโต๊ะนะครับเอาขึ้นเลยให้มันแห้งก่อนไม่แห้งสิจากนั้นนะครับหาท่ออะไรก็ได้นะครับมาวางให้ถี่ๆเลยยิ่งถี่เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับโอกาสที่มันจะลงไปติดก็มีน้อยลงแต่จะต้องไม่มีเม็ดทรายนะครับจากนั้นนะครับเอาตัวนี้มาวางเราก็มาเล็งติดกันเลยนะครับค่อยๆรีบไปนะครับดูนะครับ
ยับอันนี้ไปเรื่อยตัวนี้เป็นแบบ PVC นะฮะมันจะมีแบบที่เป็นแข็งๆก็มีมันก็ดีไปคนละแบบแข็งๆก็คือไอ้รอยยับมันจะน้อยนะฮะแต่แบบ PVC ก็คือมันจะดีตรงที่มันแต่งขอบได้